นะครับเช้าเลยเราจะมาดูกันว่าอ่างนี้มันจะมีแต้มไหมนะอยู่บนเรือคนเดียวนะครับพาน้องชายมาเดี๋ยวมาติดตามชมครับว่าจะมีแต้มไหมโดดเลยโดนนะครับโดนเลี้ยวโดนเลี้ยวนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับสูบอ่างโอ้สวยเชียวโอเคโอ้โห
ปลาครับเป็นไรเป็นไรโดนแล้วครับเนี่ยก็ดีนี่ครับกระดีฮะ